กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหญิงสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพังในบ้านหลังหนึ่งเธอมีชื่อว่าพิกุลเธอเป็นคนอัธยาศัยดีมีนิสัยช่างสังเกตขี้สงสัยและชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆสำหรับเธอแล้วการเดินทางทำให้เธอได้รู้จักผู้คนมากมายรู้สึกเหมือนว่าได้เปิดโลกได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตตลอดการเดินทางของเธอนั้นมีทั้งประสบการณ์ที่ดีและร้ายและในทุกๆการเดินทางนั้นนอกจากจะทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นและสนุกกับมันสิ่งต่างๆที่เธอได้พบเจอเป็นบทเรียนที่สอนให้เธอได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาพิกุลเดินทางท่องเที่ยวไปมาแล้วหลายที่ได้เจอผู้คนมากมายไม่ว่าจะเป็นชาวเขาบนดอยคนป่าคนเมืองชาวนาชาวไร่ชาวเลพิกุลก็ได้เข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับคนเหล่านั้นได้ทำงานได้เรียนรู้วิถีชีวิตแม้เธอจะรู้สึกสนุกกับการเดินทางที่ผ่านมาแต่เธอก็ยังรู้สึกว่าโลกนี้ยังมีอะไรที่น่าค้นหาอีกมากมายเธอจึงยังคงมุ่งหน้าเดินทางต่อไปเพื่อหวังจะได้พบประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆมากขึ้น เอาใหม่เธอจึงยังคงที่จะมุ่งหน้าเดินทางต่อไปเพื่อหวังจะได้พบกับประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆให้มากขึ้นวันหนึ่งพิกุลได้ยินเรื่องราวจากชาวบ้านป่าแห่งหนึ่งว่าในป่านั้นมีถ้ำลึกลับเคยมีชาวบ้านเดินหลงเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลยไม่มีใครรู้ว่าในถ้ำแห่งนั้นมีอะไรแต่ชาวบ้านต่างก็ร่ำลือกันว่าถ้ำแห่งนั้นมีสัตว์โบราณอาศัยอยู่เมื่อมีคนหลงเข้าไปก็อาจจะถูกสัตว์ร้ายตัวนั้นฆ่าตายจึงไม่มีใครรอดออกมาได้พิกุลอยากเข้าไปดูในถ้ำให้เห็นกับตาว่าภายในถ้ำแห่งนั้นมีอะไรทำไมถึงไม่มีใครรอดออกมาจากที่นั่นเธอตัดสินใจออกเดินทางเข้าไปในป่าพร้อมกับสัมภาระที่จำเป็นเพียงเล็กน้อยเพื่อตามหาถ้ำแห่งนั้นโดยที่ไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านหญิงสาวได้ใช้เวลาเดินทางในป่าเพื่อหาถ้ำแห่งนั้นอยู่หลายชั่วโมงจนในที่สุดเธอก็ได้พบกับถ้ำลึกลับที่อยู่ในป่าลึกมองดูผิวเผินก็เหมือนภูเขาหินปูนทั่วไปพิกุลเดินเข้าไปสำรวจดูใกล้ๆก็ได้พบกับโพรงถ้ำที่ดูเหมือนจะเป็นทางเข้าถ้ำเธอจึงเดินเข้าไปในนั้นภายในถ้ำมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ลอดเข้ามาเล็กน้อยจากช่องด้านบนของถ้ำทำให้พิกุลยังพอมองเห็นด้านในของถ้ำอยู่บ้างเมื่อเดินลึกเข้าไปข้างในเธอพบว่าภายในมีหินงอกหินย้อยเรืองแสงสวยงามหญิงสาวกำลังชื่นชมกับความงามของหินงอกหินย้อยอยู่สักพักเธอรู้สึกเหมือนมีลมพัดเข้ามาและได้ยินเสียงคล้ายน้ำตกจึงเดินไปตามเสียงนั้นเธอได้พบกับม่านน้ำตกและมีแสงสีขาวระยับสาดส่องเข้ามาด้วยความสงสัยจึงตัดสินใจที่จะเดินฝ่าเข้าไปในม่านน้ำตกแห่งนั้นแต่ยังไม่ทันได้ก้าวออกไปก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งเรียกเธอเอาไว้เจ้าคิดดีแล้วหรือที่จะเดินเข้าไปในนั้นพิกุลหันหลังกลับมาเห็นผู้ชายวัยกลางคนผมยาวสีขาวใส่ชุดสีขาวถือไม้เท้ายืนมองเธออยู่ท่านเป็นใครหรือคะเมื่อครู่ดิฉันไม่เห็นมีใครอยู่ในถ้ำแห่งนี้เลยข้าอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้มานานแล้วข้ามีหน้าที่คอยดูแลถ้ำแห่งนี้และเฝ้าประตูทางเข้าออกระหว่างมิติทางเข้าออกระหว่างมิติท่านหมายถึงม่านน้ำตกตรงนั้นหรือคะมันมีจริงเหรอคะเรื่องมิติดิฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเมื่อตอนยังเด็กว่าโลกของเรามีความลึกลับมากมายซ่อนอยู่และมีมิติอื่น
ที่เราไม่เคยพบราวกับเป็นเมืองลับแลบนโลกนี้ยังมีอะไรอีกมากมายที่เจ้ายังไม่รู้สิ่งที่เจ้าไม่เคยเห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงดิฉันได้ยินชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าถ้ำแห่งนี้มีสัตว์โบราณอาศัยอยู่เคยมีคนเข้ามาในถ้ำแล้วไม่ได้กลับออกไปอีกเลยมันหมายความว่ายังไงล่ะคะนั่นเป็นสิ่งที่ชาวบ้านคิดกันไปเองทั้งนั้นไม่มีสัตว์โบราณหรือสัตว์ดุร้ายอาศัยอยู่หรอกเจ้าเห็นม่านน้ำตกนั่นหรือไม่คนเหล่านั้นที่เข้ามาในนี้พวกเขาเลือกที่จะเดินออกไปเพื่อค้นหาทรัพย์สมบัติทุกคนที่เข้ามาต่างเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้มีสมบัติมีเงินทองซ่อนอยู่แต่หารู้ไม่ว่าพวกเขาคิดผิดที่นี่เป็นแค่ทางผ่านไปยังอีกมิติหนึ่งเท่านั้นพวกเขาจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเองข้าเคยเตือนแล้วว่าถ้าเข้าไปในมิตินั้นเวลาในมิตินั้นจะต่างจากเวลาในมิตินี้และประตูมิติไม่ได้เปิดตลอดเวลาถ้าเข้าไปอาจจะหาทางกลับไม่ได้อีกเลยบางทีพวกเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ได้ข้าก็มิอาจบอกได้แล้วเจ้าล่ะยังอยากจะเดินเข้าไปในนั้นอีกหรือไม่สำหรับดิฉันชีวิตคือการเดินทางดิฉันอยู่ตัวคนเดียวไม่มีอะไรต้องห่วงดิฉันเฝ้ารอวันที่จะออกเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักออกไปค้นหาสิ่งใหม่ๆดิฉันไม่กลัวค่ะไม่ว่ามิติข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรอยู่ในนั้นดิฉันก็จะเข้าไปแม้จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยก็ตามเจ้าเป็นหญิงสาวที่มีความเด็ดเดี่ยวและเชื่อมั่นในตัวเองข้าไม่เคยเจอหญิงใดที่กล้าหาญเช่นเจ้ามาก่อนถ้าเจ้ามั่นใจจะเดินทางไปที่นั่นข้าก็ขอให้เจ้าโชคดีได้ค้นพบในสิ่งที่ตัวเองต้องการขอบพระคุณเจ้าค่ะท่านยังไม่ทันที่พิกุลจะได้ถามชื่อเสียงเรียงนามชายลึกลับคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้วหญิงสาวหันไปมองรอบๆก็ไม่พบใครเธอจึงหันไปที่ม่านน้ำตกที่อยู่ข้างหน้าในใจของเธอคิดแค่ว่าอยากจะออกเดินทางอยากรู้ว่าโลกมิตินั้นเป็นอย่างไรจะได้พบเจอกับอะไรบ้างเธอจึงตัดสินใจเดินฝ่าเข้าไปในม่านน้ำตกอย่างไม่ลังเลที่อีกฝั่งของม่านน้ำตกพิกุลได้พบกับสถานที่แห่งหนึ่งดูสวยแปลกตามีหาดทรายแก้วสีขาวระยิบทะเลสีครามใสสะอาดจนมองเห็นพื้นทรายบนหาดทรายรายล้อมไปด้วยต้นไม้ที่ดูแปลกตาบางต้นมีรูปร่างสูงใหญ่คล้ายดอกเห็ดบางต้นเหมือนต้นทั่วไปแต่ไม่มีใบมีแต่ดอกสีแดงสดทั้งต้นมีทุ่งดอกไม้สีเหลืองคล้ายดอกทานตะวันแต่มีขนาดใหญ่กว่ามากมีก้อนหินสูงใหญ่รูปทรงสี่เหลี่ยมตั้งอยู่เรียงรายหลายก้อนราวกับว่ามีคนมาตั้งเอาไว้บรรยากาศรอบๆดูเงียบสงบมีเพียงคลื่นของทะเลที่ซัดเข้าชายหาดพิกุลรู้สึกแปลกตากับทุกอย่างที่อยู่รอบตัวแม้เธอจะเคยออกเดินทางไปใช้ชีวิตร่วมกับชาวเลเคยเห็นทะเลมาแล้วแต่ก็ไม่เหมือนกับที่แห่งนี้หญิงสาวหันหลังกลับไปที่ม่านน้ำตกก็พบว่าม่านนั้นได้หายไปแล้วไม่มีร่องรอยของถ้ำและภูเขามีเพียงต้นไม้รูปร่างประหลาดก้อนหินประหลาดและป่าไม้สีเขียวสะท้อนแสงที่อยู่ข้างหน้าพิกุลมองเดินสำรวจดูรอบๆชายหาดแห่งนั้นเธอรู้สึกตื่นเต้นใจ เธอรู้สึกตื่นเต้นและตื่นตาตื่นใจอย่างมากทุกอย่างดูสวยงามดูสะอาดหญิงสาวก้มลงจับเม็ดทรายบนหาดทรายมีลักษณะแวววาวเหมือนเพชรเธอลองเดินลงไปในทะเลสัมผัสกับน้ำทะเลที่ใสสะอาด
เธอลองเอาน้ำมาลูบหน้าทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที น้ำทะเลที่นี่ไม่ใช่น้ำเค็มเหมือนโลกของเธอแต่เป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มได้นั่นยิ่งทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจที่นี่มองผิวเผินก็เหมือนกับโลกของฉันเองแต่ทำไมกลับมีอะไรที่ดูผิดธรรมชาติที่ฉันเคยเจอน้ำทะเลทำไมถึงจืดหาดทรายทำไมเหมือนเม็ดเพชรเล็กๆต้นไม้ก้อนหินดอกไม้ทำไมดูแปลกตาประหลาดแต่ท้องฟ้ากับพระอาทิตย์ก็ดูสดใสเหมือนกันนี่ฉันไม่ได้ฝันไปจริงหรือที่นี่คือโลกอีกมิติหนึ่งจริงๆอย่างนั้นหรือว่านี่คือดินแดนของสวรรค์กันนะเธอเดินสำรวจอยู่แถวชายหาดอยู่สักพักแล้วเธอก็ตัดสินใจเดินทางไปยังป่าไม้ที่อยู่ด้านหลังเธอเดินมองไปรอบๆมีต้นไม้สูงใหญ่คล้ายต้นสนใบสีเขียวสะท้อนแสงสวยงามมีนกสีขาวคล้ายนกนางนวลบินไปมาอยู่ข้างบนบางต้นมีดอกกล้วยไม้ป่างอกออกมาจากลำต้นและมีกลิ่นหอมพิกุลกำลังเดินชื่นชมกับความสวยงามในป่าอยู่สักพักเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ไม่ไกลนักหญิงสาวจึงเดินตามเสียงนั้นไปและเธอก็ได้พบกับกลุ่มกวางสีทองหลายตัวกำลังเดินเรียงแถวกันอยู่ในป่าเธอรู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากเพราะเกิดมาไม่เคยเห็นกวางที่มีสีทองสวยงามแบบนี้มาก่อนเธอแอบยืนดูเงียบๆจนกลุ่มกวางเหล่านั้นเดินจากไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นของพิกุลเธอจึงแอบเดินตามไปห่างๆเพื่อดูว่ากวางสีทองเหล่านั้นจะไปที่ใดกระทั่งเธอได้พบกับทางออกจากป่ากลุ่มกวางนั้นก็แยกย้ายไปกินหญ้าที่ทุ่งหญ้าหญิงสาวมองไปรอบๆก็มีทุ่งหญ้าสีเขียวขจีมีภูเขามีแม่น้ำมีกวางสีทองหลายตัวกำลังกินหญ้าอยู่มีนกบินอยู่บนท้องฟ้ามีกระต่ายวิ่งเล่นไปมาอยู่แถวนั้นและไม่ไกลนักก็มีหมู่บ้านอยู่ตรงเนินเขาเธอรู้สึกดีใจที่รู้ว่าแถวนี้มีคนอาศัยอยู่หญิงสาวจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นเพราะหวังว่าเธอจะเจอชาวบ้านที่นั่นและจะได้ถามความจริงว่าที่แห่งนี้คือที่ใดกันแน่เมื่อพิกุลเดินทางไปถึงทางเข้าหมู่บ้านเธอก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่งกำลังเก็บดอกบัวอยู่ที่สระน้ำเล็กๆหน้าหมู่บ้านเธอจึงเดินเข้าไปหาหญิงชราคนนั้นและถามเขาว่ายายจ๊ะยายเป็นคนในหมู่บ้านนี้หรือไม่จ๊ะพอจะบอกฉันได้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ไหนหญิงชราคนนั้นหันมามองพี่กุลที่ยืนอยู่ริมสระนางจึงเดินถือดอกบัวหลวงขึ้นมาจากสระแล้วยิ้มให้อย่างเป็นมิตรเอ็งหลงทางมาหรือนางหนูฉันไม่แน่ใจจ้ะที่ฉันจากมามันช่างแตกต่างจากที่นี่มากนักที่นี่มีหลายอย่างที่ดูแปลกตาแต่ก็มีหลายอย่างที่เหมือนกับโลกของฉันเอ็งคงมาจากอีกโลกหนึ่งสินะเอ็งไม่ใช่คนแรกหรอกที่เดินทางมาถึงที่นี่ยายรู้ได้อย่างไรจ๊ะว่าฉันไม่ใช่คนในโลกนี้แล้วที่บอกว่าฉันไม่ใช่คนแรกที่เดินทางมาที่นี่หมายความว่ายายเคยเจอคนที่มาจากโลกของฉันใช่หรือไม่แล้วตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกันจ๊ะเอ็งช่วยยายถือดอกบัวหลวงนี่กลับบ้านได้หรือไม่แล้วยายจะเล่าทุกอย่างให้เอ็งฟังได้จ้ะยายฉันเองก็ตั้งใจที่จะมาช่วยอยู่แล้วจ้ะฉันอยากรู้อะไรอีกเยอะเลยจ้ะยายพิกุลช่วยหญิงชราถือดอกบัวกำใหญ่แล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้านเธอมองไปทั้งสองข้างทางที่เต็มไปด้วยทุ่งนาสีเหลืองทองอร่ามมีชาวนากำลังเก็บเกี่ยวข้าวอย่างขมักเขม้นอีกฟากหนึ่งไม่ไกลนักก็มีวัวเผือกหลายตัวกำลังกินหญ้าโดยมีเจ้าของคอยนั่งเฝ้าไม่ห่างทุกสิ่งรอบตัวทำให้พิกุลรู้สึกตื่นตาตื่นใจ
เหมือนกับตัวเองกำลังเดินอยู่ในดินแดนแห่งความฝันทุกอย่างดูแปลกตาไปหมดยายจ๊ะตั้งแต่ฉันมาถึงที่นี่ฉันก็เจอแต่สิ่งรอบตัวที่ดูแปลกตาไปหมดเลยก่อนฉันเดินทางมาถึงที่นี่ฉันก็ได้พบกับหาดทรายแก้วที่สวยงามดั่งเพชรน้ำในทะเลก็จืดมีก้อนหินรูปร่างประหลาดต้นไม้ก็เหมือนดอกเห็ดบางต้นก็มีใบไม้สีแดงทั้งต้นดอกไม้ก็มีดอกใหญ่อย่างกับดวงอาทิตย์พอเดินไปในป่าก็เป็นต้นสนที่เขียวสะท้อนแสงแถมในป่าก็ยังมีกวางสีทองเดินเรียงรายกันสวยงามแล้วพอมาถึงที่นี่ก็เจอทุ่งนาที่มีรวงทองสีเหลืองทองอร่ามแถมยังมีวัวเผือกอีกฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยจ้ะนี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าจ้ายายทุกคนที่มาจากโลกเองก็ถามแบบนี้แหละเองไม่ได้ฝันดอกนางหนูเอ้ยว่าแต่เองชื่ออะไรหรือฉันชื่อพิกุลจ้ะพิกุลที่นี่อาจจะดูแปลกตาสำหรับเองแต่แท้จริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันมากนักหรอกผู้คนที่นี่ก็เป็นเพียงคนธรรมดาไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรใช้ชีวิตตามปกติพวกเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมาตลอดคอยดูแลช่วยเหลือกันทุกคนที่โลกนี้รับรู้ถึงการมีอยู่ของโลกของเองนะทุกคนที่นี่เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับโลกของเองแต่ไม่อาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกันได้มิติของเวลาก็แตกต่างกันกฎของธรรมชาติที่นี่คืออย่าก้าวล้ำโลกมิติอื่นต่อให้พวกเราอยากจะเข้าไปช่วยเหลือในโลกของพวกเองมากแค่ไหนก็ตามก็ไม่อาจทำได้ที่นี่เหมือนในนิทานที่ฉันเคยฟังตอนเด็กเลยจ้ะเขาเรียกว่าเมืองลับแลหรือไม่ก็อาจจะเป็นเมืองสวรรค์เพราะที่นี่ดูสวยงามไปหมดและอีกอย่างยายก็บอกฉันเองว่าเคยมีคนจากโลกของฉันเข้ามาที่นี่แต่พวกเขาไม่มีใครได้กลับออกไปมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาจ๊ะคนจากโลกของเองที่เข้ามาบางคนก็เป็นคนดีบางคนก็หวังจะกอบโกยของจากที่นี่กลับไปยังโลกของพวกเองเพื่อเอาไปขายเพราะคิดว่าเป็นของมีค่าเป็นของวิเศษคนดีบางคนเขาก็เลือกจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เขาอาจจะเดินทางต่อไปที่ดินแดนอื่นสร้างชีวิตครอบครัวที่มีความสุขแต่สำหรับคนโลภขี้ขโมยก็โดนฟ้าลงโทษฟ้าผ่าลงมาจนทำให้เขาต้องตายที่นี่มีกฎอยู่อย่างหนึ่งที่เองควรรู้ใครก็ตามที่คิดชั่วฟ้าจะผ่าลงมาทำให้ถึงตายมันเป็นกฎของธรรมชาติที่นี่แล้วเองล่ะพี่กุลคิดว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปหรือหาทางกลับไปยังโลกของเองล่ะยายไม่สามารถพาเองไปประตูมิติได้หรอกนะมันจะปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้โลกนี้มันคงแปลกประหลาดอย่างที่เองว่านั่นละฉันคิดว่าฉันคงอยู่ที่นี่ต่อไปสักพักจ้ะยายถ้ายายไม่ว่าอะไรฉันขออาศัยอยู่กับยายชั่วคราวไปก่อนได้ไหมจ๊ะฉันไม่รู้จักใครที่นี่เลยแต่ฉันอยากจะเรียนรู้ทุกอย่างที่นี่ฉันเป็นนักเดินทางจ้ะความสุขของฉันคือการเดินทางไปเรื่อยๆฉันเคยคิดว่าอยากจะเห็นโลกที่แตกต่างออกไปฉันเชื่อว่ายังมีอะไรให้น่าค้นหาอีกมากแต่ก็คิดไม่ถึงจริงๆว่าจะได้ข้ามมิติมายังอีกโลกหนึ่งแบบนี้ถ้าฉันได้กลับโลกของตัวเองจะไปเล่าให้คนอื่นฟังก็คงไม่มีใครเชื่อฉันแน่ๆพี่กุลต่อให้เองกลับโลกเดิมไปได้เองก็เล่าให้ใครฟังไม่ได้อยู่ดีทำไมเหรอจ๊ะมันเป็นกฎของที่นี่อย่างนั้นหรือเองจะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอกคนที่มาจากโลกอื่นแล้วสามารถกลับไปโลกเดิมได้มันมีอยู่นะแต่พวกเขาพอกลับไปแล้วความทรงจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ก็จะหายไปด้วยการเดินทางของเวลาก็แตกต่างกันเมื่อเขากลับไปเขาก็จะกลับไปในช่วงเวลาเดิมกับที่เขาจากมาแล้วลืมไปว่าเคยมาที่โลกแห่งนี้แต่เขาก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
เองลองคิดดูนะพี่กุลถ้าเกิดโลกที่นี่ถูกเปิดเผยผู้คนจากโลกของเองจะแห่กันมาที่นี่ความวุ่นวายก็จะบังเกิดความสมดุลก็จะหายไปพวกเราที่นี่จะไม่ปลอดภัยนับว่าอย่างโชคดีที่ประตูมิติไม่ได้ปรากฏให้เห็นบ่อยๆและผู้คนก็ยังหวาดกลัวกับถ้ำที่เองผ่านเข้ามาพูดถึงประตูมิติฉันได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งจ้ะเขายังหนุ่มแต่เขากลับมีผมสีขาวงอกถือไม้เท้าเขาเป็นคนหรือผีจ้ายายเขาเป็นวิญญาณที่มีหน้าที่เฝ้าประตูมิติธรรมชาติที่นี่ที่นี่กำหนดไว้อย่างนั้นและที่นี่ไม่มีพระเจ้าหรือผีสางเทวดาเหมือนโลกของเองหรอกนะสิ่งที่ควบคุมโลกแห่งนี้เราเรียกว่าธรรมชาติพิกุลได้ฟังเรื่องทุกอย่างจากหญิงชราทำให้เธออยากอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเธอรู้สึกได้การเดินทางของเธอในครั้งนี้เป็นสิ่งที่เธอรอมาตลอดชีวิตเธอจึงอยากอยู่ที่นี่เพื่อค้นหาคำตอบของตัวเองว่าแท้จริงแล้วเธอต้องการอะไรเมื่อทั้งสองคนเดินทางมาถึงบ้านของหญิงชราก็พบว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สักหลังหนึ่งบริเวณบ้านกว้างขวางมีสวนดอกไม้สวยงามมีสวนพืชผักหลายชนิดหญิงชรายินยอมให้พิกุลได้พักอาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้เธออาศัยอยู่เพียงลำพังไม่มีครอบครัวเช่นเดียวกับพิกุลทั้งสองคนพูดคุยกันถูกคอพิกุลได้ช่วยหญิงชราทำอาหารหญิงชราเล่าให้พิกุลฟังว่าชาวบ้านที่นี่ไม่ทานเนื้อสัตว์บางบ้านมีสัตว์เลี้ยงแต่ก็เลี้ยงไว้เหมือนเป็นคนในครอบครัวเลี้ยงดูด้วยความรักความเมตตาดอกบัวหลวงที่เก็บมาทำอาหารทำน้ำชาและทำยาสมุนไพรดินแดนแห่งนี้มีทุกอย่างที่ชาวบ้านต้องการพืชผักผลไม้ดอกไม้ข้าวล้วนเป็นอาหารที่หาได้ง่ายปลูกง่ายหญ้าและใบไม้หลายชนิดเป็นสมุนไพรชั้นดีผู้คนที่นี่มีสุขภาพแข็งแรงและมีอายุยืนยาวในคืนนั้นพี่คูณออกมานั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านอากาศเย็นสบายเธอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นพระจันทร์สองดวงอยู่เคียงกันส่องแสงสว่างสวยงามท่ามกลางหมู่ดาวมากมายมีดาวตกหลายดวงพี่กุลรู้สึกประทับใจกับความสวยงามบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเธอจึงหลับตาอธิษฐานขอพรจากพระจันทร์และดาวตกบนฟ้าหญิงชราเห็นพิกุลนั่งอยู่คนเดียวจึงเดินออกมานั่งอยู่ข้างๆด้วยกันพร้อมกับนำผ้ามาคลุมให้พิกุลห่มกันหนาวเองไม่หนาวหรือออกมานั่งกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เองดูมีความสุขดีนะพิกุลเอ้ยเองชอบมองท้องฟ้าตอนกลางคืนหรือฉันไม่เคยเห็นพระจันทร์สองดวงมาก่อนเลยจ้ะยายที่นี่มีพระจันทร์สองดวงใหญ่มากมีหมู่ดาวมากมายส่องแสงระยิบระยับและมีดาวตกให้เห็นเยอะมากเลยจ้ะแต่ที่โลกของฉันมีพระจันทร์แค่ดวงเดียวแล้วก็เป็นดวงเล็กๆมีดาวประกายแทบไม่มีดาวตกเลยจ้ะนานๆจะได้เห็นดาวตกสักครั้งฉันรู้สึกว่ามันแปลกตาแล้วก็สวยงามฉันมีความสุขที่ได้มองท้องฟ้าที่นี่จ้ะยายตอนยายยังเด็กยายก็ชอบมานั่งมองท้องฟ้ายามค่ำคืนแบบนี้เหมือนกันมันทำให้ยายรู้สึกสงบนิ่งสบายใจว่าแต่เมื่อครู่ยายเห็นเองอธิษฐานขอพรจากดวงดาวโลกของเองนับถือดวงดาวกันหรือมันเป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้านฉันเองจ้ะเขาเชื่อเรื่องการไหว้ขอพรพระจันทร์อาบแสงจันทร์และขอพรเมื่อเห็นดาวตกแต่ฉันลองทำดูหมดแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเลยจ้ะบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความเชื่อที่ถูกเล่าต่อๆกันมาก็ได้ทุกวันนี้สิ่งที่ฉันเชื่อที่สุดก็คือเชื่อมั่นในตัวเองจ้ะยายตั้งแต่พ่อกับแม่ของฉันตายไปตอนที่ฉันยังเด็กฉันก็พยายามดูแลตัวเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาตลอดฉันเลยรู้สึกว่าการเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ที่จะทำให้ฉันมีชีวิตต่อไปได้ ฉันเคยฝันเอาไว้ว่าฉันอยากจะออกเดินทางไปให้ไกลที่สุด และพอฉันได้เดินทางเข้ามาที่มิติของโลกนี้ มันเกินความฝันของฉันไปแล้วจ้ะ ฉันดีใจที่ชีวิตนี้ได้ค้นพบกับสิ่งพิเศษแบบนี้ ยายก็ดีใจนะที่เองชอบที่นี่ ถ้าเองอยากอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆก็อยู่กับยายก็ได้นะ พอมีเองมาอยู่ด้วยแล้วยายก็หายเหงา หรือถ้าเองอยากจะออกเดินทางไปที่อื่นต่อก็สุดแล้วแต่เองเลย แต่ยายคงไปกับเองไม่ไหวหรอก ยายแก่แล้ว ยายยังดูไม่แก่เท่าไหร่เลยจ้ะ ยังดูแข็งแรง เดินเหินคล่องแคล่วอยู่เลย ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ ยายอายุเท่าไหร่จ๊ะ ปีนี้ยายอายุ99 ปีแล้ว ยายอำฉันเล่นใช่ไหม ยายดูไม่แก่เลยนะ ดูเหมือนอายุ60นิดๆ เองคงไม่รู้ว่าคนที่นี่ อายุยืนยาวได้สูงสุดถึง160 ปีเชียวนะ พี่กุลกับหญิงชราพูดคุยกันอย่างถูกคอ ต่างคนก็ต่างแลกเปลี่ยนเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของโลก2 มิติให้กันฟัง หญิงสาวรู้สึกประหลาดใจกับหลายสิ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกชื่นชมกับบางสิ่งเหล่านั้นทำให้เธอได้เรียนรู้และจดจำทุกอย่างที่นี่ให้ได้มากที่สุด พิกุลได้ใช้ชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้หลายวัน ได้เข้าไปพบปะชาวบ้าน ได้ออกไปช่วยหญิงชราขายของที่หมู่บ้านต่างถิ่น ผู้คนที่นี่ใช้เบี้ยทองคำในการซื้อขายของ หญิงสาวรู้สึกตกตะลึงอย่างมาก เพราะไม่เคยเห็นเบี้ยทองคำแบบนี้มาก่อน แล้วอีกอย่างที่โลกของเธอ ผู้ที่มีทองคำไว้ครอบครอง คือคนที่มีฐานะสูงเท่านั้น ทองคำเป็นของมีค่าที่หาได้ยาก แต่สำหรับโลกแห่งนี้ เบี้ยทองคำเป็นสิ่งที่ใช้ซื้อขายตามปกติ ทุกคนมีไว้ครอบครอง ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม อยู่มาวันหนึ่ง หญิงชราก็ได้พาพิกุลเดินทางไปที่ยอดเขาท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ทำกระเช้าสำหรับนั่งขึ้นไปบนยอดเขาได้อย่างสะดวก พิกุลรู้สึกได้ว่าชาวบ้านที่นี่มีเครื่องใช้ไม้สอยที่ทันสมัย และมีสติปัญญาดี สามารถสร้างสิ่งต่างๆออกมาได้อย่างง่ายดายแตกต่างจากโลกของเธออย่างสิ้นเชิง เมื่อพิกุลกับหญิงชราขึ้นไปถึงบนยอดเขาพิกุลมองดูทิวทัศน์รอบๆมีทั้งป่าสนสีเขียวสะท้อนแสง ทะเลสีคราม ทุ่งหญ้าเขียวขจีที่กว้างใหญ่ ทุ่งดอกไม้หลากสีสวยงาม มีนกสีขาวบินไปมาอยู่บนยอดสน มีฝูงผีเสื้อหลากหลายสี บินวนอยู่เหนือทุ่งดอกไม้ แม่น้ำสายยาวที่ไหลมา จากน้ำตกบนยอดเขา อีกฝั่งของแม่น้ำก็มีหมู่บ้าน มีผู้คน มีสัตว์เลี้ยงต่างๆมากมาย เธอเห็นทุกอย่างที่สวยงามบนยอดเขา ยายคิดว่าเองคงอยากจะเห็นทิวทัศน์รอบๆ เพราะเองเป็นนักเดินทาง ยายก็เลยอยากพาเองขึ้นมา ให้เห็นกับตาบนนี้ ที่นี่คงเหมือนกับโลกของเองที่เคยเจอมาแล้ว แต่ยายก็คิดว่าเองน่าอยากจะเห็นบางอย่างด้วย มันมีทั้งความเหมือนและความแตกต่างจ้ะยาย ที่นี่ดูสวยงามแปลกตาอยู่หลายอย่างเลยจ้ะ ขอบคุณยายมากนะจ๊ะที่พาฉันขึ้นมาบนนี้ ฉันไม่รู้มาก่อนว่ามีกระเช้าที่สามารถขึ้นมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้ ฉันเคยชินกับการปีนเขา พอได้นั่งกระเช้าขึ้นมาก็รู้สึกแปลกๆ แต่มันก็สะดวกสบายมากเลยจ้ะ ไม่คิดว่าหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ จะมีเครื่องใช้ไม้สอยที่สามารถทำกระเช้าแบบนี้ได้ด้วย แต่เมื่อครู่ยายบอกว่าฉันน่าจะอยากเห็นอะไรบางอย่าง มันคืออะไรเหรอจ๊ะ หญิงชราพาพิกุลเดินไปอีกฝั่งใกล้กับหน้าผา ภาพตรงหน้าเป็นเหมือนผ้าม่านบางๆกั้นเอาไว้ มีรุ้งกินน้ำพาดผ่าน ไม่นานนักรุ้งกินน้ำก็จางหายไป เกิดเป็นภาพโลกของพิกุลที่เธอจากมา เหมือนหนังกลางแปลงที่ฉายให้เห็นภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนั้น
พิกุลรู้สึกตกใจอย่างมาก นี่มันเหมือนหมู่บ้านป่าที่ฉันเคยอยู่เลยจ้ะยาย มีชาวบ้านที่ฉันรู้จักทุกคนเลย แต่พวกเขาเหมือนมองไม่เห็นเราสองคน มันหมายความว่ายังไงกันจ๊ะ มันคือโลกของเองไงล่ะ ภาพที่เองเห็นทั้งหมด หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเอง พวกเขามองไม่เห็นเองหรอก เพราะอยู่คนละมิติกัน โลกที่นี่สามารถรับรู้และเห็นทุกอย่างในโลกของเองผ่านม่านวิเศษแห่งนี้ เพียงแต่เราไม่สามารถสื่อสารถึงพวกเขาได้ อย่างที่ยายเคยบอก มันเป็นกฎที่ธรรมชาติที่นี่สร้างขึ้น ม่านวิเศษนี้ไม่ได้มีแค่ที่แห่งนี้นะ แต่มีอยู่ทั่วไปทุกที่บนยอดเขาในโลกนี้ บางครั้งคนในโลกนี้ก็จะขึ้นมาบนยอดเขาสูง เพื่อมาดูชีวิตความเป็นไปในโลกของเองน่ะ ม่านนี้ไม่ได้เปิดให้เห็นตลอดเวลาหรอกนะ ทุกม่านในโลกนี้จะมีรุ้งกินน้ำพาดผ่าน เหมือนเป็นรั้วกั้น เมื่อรุ้งกินน้ำหายไป ก็ปรากฏภาพอย่างที่เองเห็น มันมีเวลาเปิดปิดของมัน ถ้ายายไม่บอกว่า นี่คืออีกมิติหนึ่ง ฉันคิดว่าที่นี่คือสวรรค์ เพราะมองเห็นทุกอย่างบนโลกของฉันเลยจ้ะ แถมที่นี่ยังมีแต่ความสวยงามแปลกตา ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า ชีวิตนี้จะได้เจออะไรแบบนี้ ขอบคุณยายมากนะจ๊ะ ที่ทำให้ฉันได้รู้ได้เห็นอะไรมากมาย มันเป็นการเดินทางที่มีความหมายสำหรับฉันมาก จนฉันไม่อยากจะลืมเลยจ้ะ พิกุลและหญิงชรายืนอยู่บนยอดเขาสักพัก เพื่อดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของโลกอีกมิติหนึ่ง และชื่นชมกับทิวทัศน์รอบตัวที่สวยงาม เช้าวันหนึ่ง หญิงชรารู้สึกไม่สบาย เธอเป็นไข้มือสั่นพูดไม่ได้ และไอเป็นเลือด พิกุลจึงช่วยหายาสมุนไพรมาช่วยรักษา แต่ก็ไม่ดีขึ้น เธอจึงออกไปหาชาวบ้านและหมอประจำหมู่บ้านมาช่วยดูอาการของหญิงชรา หมอยาบอกว่า นี่ไม่ใช่อาการป่วยธรรมดา แต่หญิงชราถูกธรรมชาติลงโทษ เพราะทำผิดกฎ พาพิกุลซึ่งเป็นคนอีกโลกหนึ่ง ขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อให้ดูเหตุการณ์ของอีกโลกหนึ่ง พิกุลไม่เข้าใจว่าเรื่องแค่นี้ทำไมถึงต้องลงโทษ ทั้งที่เธอก็อยู่ที่โลกนี้มาหลายวันแล้ว และรับรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ หมอยากับชาวบ้านบอกว่า คนอีกโลกหนึ่งสามารถใช้ชีวิตที่นี่ได้ แต่ไม่สามารถขึ้นไปบนยอดเขาวิเศษ เพื่อดูเหตุการณ์โลกคู่ขนานได้ มันเป็นสิ่งต้องห้าม และยอดเขานั้นก็มีประตูมิติเชื่อมระหว่างสองโลก ซึ่งอาจปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามีคนไม่ดีจากอีกโลกหนึ่ง สามารถเดินทางเข้ามาที่โลกแห่งนี้ได้ ก็อาจจะทำให้ผู้คนที่นี่เดือดร้อน เหมือนเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้น หญิงชาราก็รู้ดีกับสิ่งที่ตัวเองกระทำผิดกฎ แต่ก็ยังฝืน เพราะอยากให้พิกุลได้เห็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น หญิงสาวรู้สึกเสียใจจึงอยากหาทางแก้ไข หมอยาบอกว่า ยาสมุนไพรที่มีไม่สามารถช่วยรักษาหญิงชรานั้นได้ ไม่ช้า เธอก็ต้องตาย มีเพียง2 ทางคือ ต้องหาไข่มุกวิเศษจากทะเลมารักษา และพิกุลต้องหาทางกลับไปยังโลกเดิมที่จากมา ซึ่งนั่นอาจจะทำให้พิกุลเสียความทรงจำไม่สามารถจดจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ได้อีก หญิงสาวหันไปมองหญิงชราที่กำลังนอนหลับไม่ได้สติ เธอร้องไห้ออกมาอยู่ครู่หนึ่ง จึงตัดสินใจออกตามหาไข่มุกวิเศษ เพื่อนำมารักษาหญิงชราคนนั้น และจะยอมไปจากโลกนี้ทันที เมื่อประตูมิติปรากฏขึ้น พิกุลสอบถามถึงลักษณะและแหล่งที่อยู่ของไข่มุกกับชาวบ้าน จนรู้ว่าอยู่ที่ทะเลน้ำจืดที่พิกุลเคยได้พบก่อนหน้านี้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านแห่งนี้นัก ชาวบ้านต่างบอกว่าไข่มุกวิเศษนั้นอยู่ใต้ทะเล และเป็นของหายาก แม้แต่ชาวบ้านที่นี่แทบไม่เคยพบ มีเพียงคนเก่าแก่ในหมู่บ้าน ที่เคยได้มาครอบครอง พิกุลยืนยันจะออกไปตามหาไข่มุกนั้นด้วยตัวเอง ชาวบ้านคนหนึ่งจึงมอบวัวเผือก
ที่เลี้ยงไว้ให้พิกุลขี่ไปที่ชายหาดแห่งนั้นทุกคนอยากจะช่วยพิกุลออกตามหาไข่มุกแต่ไม่สามารถทำได้เพราะผิดกฎธรรมชาติของโลกนี้ถ้าหากให้การช่วยเหลือคนจากโลกอื่นมากเกินไปจึงทำได้แค่มอบวัวเผือกที่แข็งแรงที่สุดให้พิกุลขี่ไปที่ชายหาดแห่งนั้นและหมอยาได้ให้ยาสมุนไพรชนิดหนึ่งกับพิกุลเป็นสมุนไพรที่จะช่วยให้สามารถหายใจได้ในน้ำได้1 ชั่วโมงเท่านั้นถ้าหาไม่เจอภายใน1 ชั่วโมงพิกุลจะจมน้ำตายหญิงสาวไม่รอช้าจึงรีบออกเดินทางไปที่ชายหาดเธอขี่วัวออกไปด้วยความเร็ววัวที่โลกแห่งนี้มีพละกำลังและความว่องไวเหมือนม้าจึงสามารถพาเธอไปถึงชายหาดได้อย่างรวดเร็วเมื่อไปถึงพิกุลเห็นทะเลน้ำจืดกว้างใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าเธอตัดสินใจกินยาสมุนไพรนั้นเข้าไปแล้วรีบว่ายน้ำลงไปในใต้ทะเลเพื่อหาไข่มุกวิเศษเธอดำน้ำลึกลงไปเรื่อยๆมองหาไข่มุกอยู่นานเกือบชั่วโมงจนในที่สุดเธอก็ได้พบไข่มุกสีชมพูตามที่ชาวบ้านบอกและเริ่มหมดแรงแต่ก็ฝืนสู้จนนำไข่มุกมาได้และรีบว่ายขึ้นยังฝั่งจากนั้นเธอจึงรีบขี่วัวเผือกกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อนำไข่มุกไปรักษาหญิงชราเมื่อไปถึงหมู่บ้านหมอสมุนไพรจึงรีบนำไข่มุกมาทำการรักษาหญิงชราควบคู่กับสมุนไพรชนิดอื่นใช้เวลาหลายชั่วโมงจนกระทั่งหญิงชรานั้นฟื้นขึ้นมาอาการป่วยก็ค่อยๆหายไปจนสามารถกลับมาพูดได้ตามปกติพิกุลรู้สึกดีใจที่หญิงชรานั้นไม่เป็นอะไรแล้วเธอกอดหญิงชรานั้นไว้และร้องไห้ขอโทษที่เป็นต้นเหตุทำให้หญิงชรานั้นเดือดร้อนเองอย่าโทษตัวเองเลยพิกุลยายเป็นคนฝืนกฎธรรมชาติเองยายแค่อยากเห็นเองมีความสุขอยากให้เองได้เห็นความมหัศจรรย์ของโลกนี้เพราะเองเป็นนักเดินทางทุกคนล้วนมีเป้าหมายในการเดินทางฉันขอบคุณยายมากจ้ะที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างตลอดหลายวันที่อยู่ที่นี่ฉันรู้แล้วจ้ะว่าสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรมันคือความสุขมันคือพลังที่ทำให้ฉันมีชีวิตต่อไปวันนี้ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วจ้ะอย่างที่ฉันเคยบอกการเดินทางมาที่โลกนี้มันเกินความฝันของฉันไปแล้วฉันไม่ต้องการไปมากกว่านี้แล้วจ้ะยายปลอดภัยแล้วฉันก็สบายใจเองจะไปจากที่นี่จริงๆหรือพิกุลเองรู้ใช่ไหมว่าเองจะกลับไปยังไงแล้วรู้ใช่ไหมว่าความทรงจำของเองก็จะหายไปด้วยเองจะจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ได้และบางทีเองก็อาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยไม่เป็นไรจ้ะยายอย่างน้อยในตอนนี้ฉันก็จำทุกอย่างที่นี่ได้จำยายได้เมื่อฉันได้กลับไปที่โลกของตัวเองฉันก็คงจะออกเดินทางต่อไปแม้จะไม่เหลือความทรงจำที่นี่ก็ตามแต่ฉันก็หวังว่าคงจะมีสักคืนที่ฉันได้หลับฝันเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่พิกุลกับหญิงชรากอดกันร้องไห้ทั้งสองคนรู้สึกรักและผูกพันเหมือนยายกับหลานแท้ๆชาวบ้านและหมอยาต่างก็รู้สึกซาบซึ้งในความรักและความหวังดีที่ทั้งสองมีให้กันแม้จะอยู่กันคนละโลกก็ตามเย็นวันนั้นพิกุลได้บอกลาหญิงชราและชาวบ้านทุกคนต่างอวยพรให้พิกุลนั้นโชคดีหญิงสาวไม่สามารถนำของฝากต่างๆจากโลกนี้ไปยังโลกของตัวเองได้เพราะผิดกฎธรรมชาติเธอยิ้มให้กับทุกคนอย่างมีความสุขแล้วตัดสินใจเดินทางขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อดูทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าลาก่อนนะโลกใบนี้ถ้าธรรมชาติที่นี่เมตตาฉันได้โปรดให้ความฝันเป็นสิ่งกระตุ้นความทรงจำให้กับฉันด้วยเถิดสักพักประตูมิติก็ปรากฏขึ้นเป็นม่านน้ำตกสีขาวพิกุลเดินเข้าไปในนั้นไม่นานนักประตูมิติ
ระหว่างสองโลกก็ได้ปิดลงเหลือเพียงความเงียบสงบที่โลกของพิกุลเธอตื่นขึ้นมากลางป่าในตอนเช้าเธอจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีเพียงความทรงจำที่เกิดขึ้นตอนที่อยู่ในโลกของเธอเท่านั้นหญิงสาวตัดสินใจออกเดินทางต่อเหมือนเช่นทุกครั้งเธอยังคงมีความสุขกับการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆได้ใช้ชีวิตในโลกแบบที่เธอต้องการเธอใช้เวลาในการเดินทางอยู่หลายปีจนกลับมาที่หมู่บ้านเดิมของเธอได้สร้างครอบครัวมีสามีลูกชายและลูกสาวเป็นครอบครัวที่มีความสุขเธอได้จดจำบันทึกเรื่องราวการเดินทางของเธอตลอดหลายปีที่ผ่านมาลงในสมุดเล่มหนึ่งเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำเมื่อวันหนึ่งเธอแก่ตัวลงจะได้นำสมุดนี้กลับมาอ่านเพื่อย้ำเตือนความทรงจำและความสุขที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เธอกำลังจดบันทึกเรื่องราวการเดินทางเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปเธอใช้เวลานึกอยู่หลายวันแต่ก็จำอะไรไม่ได้จนคืนหนึ่งเธอนอนหลับฝันถึงเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกต่างมิติที่เธอเคยได้ไปเมื่อหลายปีก่อนเธอมีความสุขกับความฝันอย่างมากรู้สึกเหมือนได้เติมเต็มในสิ่งที่หายไปเมื่อเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าความทรงจำของเธอที่เกิดขึ้นในโลกต่างมิตินั้นก็ได้หวนกลับมาอีกครั้งเธอจำทุกอย่างได้หมดเธอรู้สึกดีใจจนน้ำตาไหลออกมาจึงตัดสินใจเขียนเรื่องราวทุกอย่างลงในสมุดบันทึกเล่มนั้นและเธอยังคงคิดถึงหญิงชราคนนั้นเสมอยายจ๋าในที่สุดฉันก็จำทุกอย่างได้แล้วแม้เวลาจะผ่านไปเกือบ20 ปีแล้วก็ตามฉันจะเก็บความทรงจำทุกอย่างลงในสมุดเล่มนี้ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ลืมยายอีกแล้วจ้ะถ้าตอนนี้ยายมองดูฉันอยู่จากโลกของยายฉันอยากจะบอกยายว่าฉันมีความสุขมากฉันมีครอบครัวที่น่ารักฉันได้เดินทางไปทุกที่ที่ฉันอยากไปฉันได้รับพลังจากการเดินทางมากมายจนมีวันนี้และที่สำคัญฉันอยากบอกยายว่าฉันรักและคิดถึงยายเสมอทั้งยายและโลกของยายจะอยู่ในความทรงจำของฉันตลอดไปพิกุลมองออกไปนอกหน้าต่างห้องนอนมองเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวขจีมีลูกๆและสามีกำลังวิ่งเล่นอยู่ด้วยกันอย่างสนุกสนานและในโลกอีกมิติหนึ่งหญิงชราคนนั้นก็ยืนอยู่บนยอดเขามองเห็นพิกุลกำลังยิ้มให้หญิงชรารู้สึกดีใจที่ในที่สุดพิกุลก็กลับมาจำทุกอย่างได้อีกครั้งยายก็รักและคิดถึงเองนะพิกุลขอให้เองมีความสุขในโลกของเองตลอดไปนะยายยังเฝ้าดูเองอยู่ตรงนี้และจะเป็นกำลังใจให้เองตลอดไปตั้งแต่นั้นมาพิกุลก็ไม่มีโอกาสได้กลับเข้าไปที่โลกต่างมิติอีกมีเพียงความทรงจำที่พิกุลได้จดเอาไว้ส่วนหญิงชราก็ยังหาโอกาสขึ้นมาบนยอดเขาเพื่อเฝ้าดูพิกุลอยู่เสมอทั้งพิกุลและหญิงชรานั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติอย่างมีความสุขแม้ทั้งสองจะไม่ได้พบกันอีกเลย